แต่นี่แกมาถุงมานานแล้วนี่นะครับ ถุงจนว่าแกให้ผมเลี้ยงไหม อ๋อใบายแล้วกันใบายแล้วใบายแล้ว เพราะว่าผมว่ากันขาโจดมันปกเกินแล้ว เออแกมาขี้อยู่หลายปีนะ น้ำที่ไม่เท่าไรกับตรงใหญ่นะ อ๋อ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนยางลงยางได้ไม่เคยเอาพอเปลี่ยนยาแต่คนไม่เข้าใจเปลี่ยนยาจริงไหมเนี่ย เข้าไปแกขึ้น อ๋อนี่เป็นตัวล็อกเบ็ดนะครับ ตัวล็อกเลย ครับ ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ครับ ไม่ขึ้นนะ เนี่ยตัวล็อกเบ็ดอ่ะ เอาอะไรเราดึงขึ้นนะ ไม่เดี๋ยวผมไม่ได้ล็อกไว้ อ๋อ นี่ทำรักน้องต้นน้องตัวนี้ครับ อ๋อโอเคโอเคนี่ก็ตอนนี้ต่อล็อกก็จะเดือดว่าสะดวกดีมาอยู่กันแล้วไงอยู่ข้างหน้าแล้วนะน่าดีกว่าสะดวกดีมาอยู่กันแล้วไงอยู่ข้างหน้าแล้ว